ประเทศไทยเนี่ยพื้นส่วนใหญ่จะเป็นพรมซะเยอะพอมาเจอความร้อนชื้นในประเทศก็กลิ่นเหม็นอับก็ตามมาเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับก็เลยออกมาเป็นสเปรย์ปรับอากาศ Kingzilla นะครับซึ่งเป็นสเปรย์ปรับอากาศเจ้าแรกของประเทศไทยในวันนั้นครับน้ำยาเช็ดกระจกของเราเนี่ยเป็นน้ำยาเช็ดกระจกที่ไม่มีสารแอมโมเนียเจ้าแรกของประเทศไทยเลยตัวนี้เป็นจุดขายหลักเลยต้องในอดีตเนี่ยเราต้องการแก้ปัญหาพอเราเจอว่ามันเหม็นมากๆเนี่ยเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงเราก็เลยออกแบบสูตรออกมาเป็นน้ำยาเช็ดกระจกของ Kingzilla ในวันนี้ครับต้องบอกว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยจริงๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยทราบเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้มันคุ้มทุนเร็วมากนะครับเฉลี่ยคือ3ปีเท่านั้นเองคิดง่ายๆว่าเงินผ่อนแบงก์อะครับถูกกว่าค่าไฟที่เราเคยจ่ายวิธีคิดเรื่องนวัตกรรมเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่สินค้าตัวแรกของ Kingzilla Group ของเราเลยนะอันแรกเลยเนี่ยคือเราต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในที่ลูกค้าเจอปัญหาจริงๆอันที่2คือวิเคราะห์ Insight หรือว่าดูว่าลูกค้าเนี่ยเจอปัญหานั้นยังไงแล้วอันที่3เนี่ยคือเอารวบรวมข้อมูลจาก2ข้อเนี่ยมาดีไซน์เป็นสินค้าที่สามารถแก้ปัญหาให้กับผู้บริโภคได้อย่างตรงจุดและยั่งยืนครับผมถ้าผมถามว่าสเปรย์ปรับอากาศรายแรกของประเทศไทยคือแบรนด์อะไรเพื่อนๆพอจะทราบไหมครับอาจจะยังคิดไม่ออกใช่ไหมครับแต่ถ้าบอกว่าสเปรย์กระป๋องม่วงคงไม่มีใครไม่รู้จักเพราะสเปรย์กระป๋องม่วงอยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานกว่า63ปีนั่นคือ Kingzilla ครับสวัสดีครับคุณเบน สวัสดีครับเจ้าสเปรย์กระป๋องม่วงนะครับอยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานมากๆมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับครับก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า Kingzilla ของเราเนี่ยก็เริ่มต้นมาตั้งแต่63ปีที่แล้วครับผู้ก่อตั้งของเราก็คือคุณสุเทพกิติเกษมศักดิ์นะครับผมก็ในวันนั้นเนี่ยคุณสุเทพก็เห็นปัญหาเรื่องกลิ่นอับที่ค่อนข้างแรงมากๆในประเทศไทยนะครับซึ่งจริงๆในวันนั้นเนี่ยเริ่มต้นต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยพื้นส่วนใหญ่จะเป็นพรมซะเยอะไม่ว่าจะเป็นที่โรงแรมสถานบันเทิงหรือในบ้านเองเนี่ยก็จะเป็นพรมซึ่งพอพรมเนี่ยมาเจออากาศร้อนชื้นเมืองไทยเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือกลิ่นเหม็นอับแน่นอนนะครับพอคุณสุเทพเห็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยก็พยายามที่จะแก้ปัญหาว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับก็เลยออกมาเป็นสเปรย์ปรับอากาศ Kingzilla นะครับซึ่งเป็นสเปรย์ปรับอากาศเจ้าแรกของประเทศไทยในวันนั้นครับแล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นไหมครับจริงๆต้องบอกว่า Kingzilla ของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะมากนะครับทั้งในมุมของสินค้าเองนะครับทั้งซีรีส์เดิมซีรีส์ใหม่ๆสินค้าใหม่ๆออกมาค่อนข้างเยอะมากมายเลยครับผมแล้วมีจุดเด่นพิเศษอะไรเพิ่มขึ้นไหมครับถ้าถามเรื่องจุดเด่นเนี่ยจริงๆต้องบอกว่า Kingzilla ของเราเนี่ยเราเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับด้านเรื่องของการแก้ปัญหากลิ่นอับในประเทศไทยเราอยู่แล้วนะครับเราก็จะมีเทคโนโลยีสำคัญเนี่ยอยู่ประมาณ3ตัวหลักๆนะครับอันแรกคือการกลบกลิ่นนะครับเราเอาความหอมเข้ามาช่วยในการกลบกลิ่นนะครับอันที่2คือการคุมกลิ่นนะครับเราจะมีสาร ODOX เป็นสารพิเศษของเราเนี่ยในการเป็นเหมือนตะข่ายเข้าไปคุมต้นตอของกลิ่นเลยนะครับอันที่3เนี่ยคือการกำจัดกลิ่นที่ต้นตอนะครับอันที่3เนี่ยมันจะเป็นสารฆ่าเชื้ออ่อนๆที่ไปกำจัดฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เป็นต้นตอของกลิ่นเนี่ยเพื่อให้กลิ่นมันหายไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆความเป็นผู้เชี่ยวชาญของ Kingzilla Group ตลอด63ปีเนี่ยก็เชื่อว่าเราก็พยายามที่จะออกสินค้ามาเพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคแล้วก็สร้างธุรกิจอย่างยั่งยืนครับผมคุณเบนครับที่ผมยืนตรงนี้เขาเรียกว่าลายผลิตใช่ไหมครับใช่ครับผมตรงนี้เป็นลายผลิตแชมพูกำจัดเห็บหมัดของเราครับยี่ห้อ Bearing นี่คือเป็นลายผลิตเลยและตอนนี้พี่ๆกำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ยครับตรงนี้จริงๆของเราลายผลิตของเราเนี่ยเราเริ่มต้นตั้งแต่การผสมเลยครับแล้วก็มี QC เข้ามาตรวจสอบหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาเข้ามาบรรจุในนี้เลยนะครับ
นะครับก็บรรจุปิดฝานะครับแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์แล้วก็ลงกล่องที่นี่ก็จะเป็นซิงเกิลไลน์ตั้งแต่ต้นจนถึงจบเลยผมเชื่อเหลือเกินว่าสำหรับใครที่เป็นคนรักสัตว์เนี่ยต้อง ครับ ชอบแน่นอน ผมอยากรู้ว่าไอ้แชมพูกำจัดเห็บหมัดเนี่ยครับมีจุดเด่นซึ่งแตกต่างกับผลิตภัณฑ์ของผลิตภัณฑ์แบรนด์อื่นยังไงบ้างครับคุณเบนซ์ ครับจริงๆก็ต้องบอกว่าของ Bearing เนี่ยเราเริ่มต้นมาจากความรักสัตว์ของเราเองครับเราเริ่มต้นมาจากการที่เราเป็นคนรักสัตว์แล้วเราทำแชมพูกันเองนะครับเรามีปัญหาเรื่องแชมพูกำจัดเห็บหมัดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยให้ความสำคัญกับเรื่องของความอ่อนโยนต่อสัตว์เลี้ยงแล้วก็ของคนรักสัตว์ด้วยนะครับจริงๆอีกจุดขายอันหนึงที่เป็นจุดเด่นของเราเลยเนี่ยคือเรื่องกลิ่นนะครับเพราะของเราเป็นภายใต้เครือ King Sera Group เนี่ยเรามีความชำนาญเรื่องกลิ่นเนี่ยเราก็เอาความชำนาญเหล่านั้นมาใส่ในแชมพูด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากเรื่องกำจัดเห็บหมัดอ่อนโยนแล้วก็กลิ่นหอมเนี่ยติดทนนานแน่นอน โอ้โหน้องๆชอบแน่นอน ครับผม เดี๋ยวคุณเบนซ์จะพาผมไปจุดไหนต่อครับ โอ้โหครับจริงๆตรงนี้เนี่ยนอกจากแชมพูกำจัดเห็บหมัดเนี่ยเรายังมีสินค้าตัวหนึ่ง ครับ อุบไปก่อนนะครับรายถัดไปก็จะเป็นสินค้าอันดับหนึ่งทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศเหมือนกัน งั้นรบกวนคุณเบนซ์ช่วยพาผมไปเลยได้ไหมครับ ได้เลยครับเชิญเลยครับ ครับขออนุญาตครับบายคุณเบนซ์ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ลายผลิตอีกหนึ่งจุดตอนนี้มีสินค้าอะไรบ้างครับ ตรงนี้เมื่อกี้จริงๆก็เป็นลายที่เกริดเอาไว้แล้ว ตัวนี้เป็นลายผลิตน้ำยาเช็ดกระจกของเราครับ แล้วน้ำยาเช็ดกระจกมีจุดเด่นอะไรบ้างครับ โอ้จริงๆต้องบอกว่าน้ำยาเช็ดกระจกของเราเนี่ยเป็นน้ำยาเช็ดกระจกที่ไม่มีสารแอมโมเนียเจ้าแรกของประเทศไทยเลย แสดงว่าไม่เหม็น ใช่ไม่เหม็นเลยครับผมต้องบอกว่าตัวเนี้ยเป็นจุดขายหลักเลยต้องในอดีตเนี่ยต้องบอกว่าน้ำยาเช็ดกระจกเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นสารแอมโมเนียเนาะมันก็จะเป็นตัวที่ทำให้คนเป็นลมตื่นขึ้นมาได้นะครับก็ตัวตอนนั้นเนี่ยเราต้องการแก้ปัญหาพอเราเจอว่ามันเหม็นมากๆเนี่ยเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงเราก็เลยออกแบบสูตรออกมาเป็นน้ำยาเช็ดกระจกของ King Sera ในวันนี้ครับ โอ้ดีมากเลยครับ แล้วจากที่ผมเห็นเนี่ยมีผลิตภัณฑ์มากมายเลยนะครับ ผมเชื่อเลยว่าจะต้องมีในเรื่องของระบบการจัดการแล้วก็ต้องมีทีมที่ดีด้วย อย่างนี้เนี่ยคุณเบนซ์มีหัวใจหลักในการทำงานยังไงบ้างครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยครับว่าทุกเรื่องใน King Sera Group ของเราเริ่มต้นมาจากคำว่านวัตกรรมทั้งหมดเลยครับ แล้วนวัตกรรมมีอะไรบ้างที่นำมาใช้ครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่าของเราเนี่ยเรานวัตกรรมเราอยู่ในทุกส่วนของ King Sera Group เลยตั้งแต่เรื่องของโปรดักต์ของเรานะครับแล้วก็เรื่องของการผลิตเรื่องบริหารจัดการนะครับอย่างเรื่องโปรดักต์ของเราเนี่ยน้ำยาเช็ดกระจกเมื่อกี้อย่างเกรินไปแล้วนะครับก็คือเราเริ่มต้นจากปัญหาของลูกค้าว่าครับ เขาเจอปัญหายังไงนะครับแล้วเราจะสามารถแก้ปัญหายังไงให้เขาได้บ้างโดยการใช้นวัตกรรม ผมขอถามนิดนึงครับ อย่างนี้ทางคุณเบนซ์นี่มีตัวช่วยหรือมีที่ปรึกษาไหมครับ โอ้โห ต้องบอกอย่างนี้เลยครับว่ากรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นตัวช่วยหลักของ King Sera Group ของเราเลยครับ เราก็เป็นนักเรียนที่ค่อนข้างเข้าร่วมกับทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมครับ มีโครงการมีตัวช่วยกับเราค่อนข้างเยอะเลยครับ นวัตกรรมต่างๆเนี่ยก็มีการทำงานแล้วก็มีการช่วยเหลือจากทางกรมมามากๆเลยครับ ช่วยยังไงบ้างครับ โอ้จริงๆอย่างโครงการล่าสุดเนี่ยก็เราได้มีการทำโครงการ ESG ครับเป็นวิธีคิดเพื่อการบริหารอย่างยั่งยืนครับผม อ๋อ แล้วช่วยยังไงบ้างครับ โอ้อย่าง ESG เนี่ยมันจริงๆมันมีองค์ประกอบอยู่ทั้งหมด3ส่วนหลักๆนะครับทางกรมก็เข้ามาช่วยอธิบายทำให้เราเข้าใจนะครับในส่วนแรกก็จะเป็นตัว E เนาะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับenvironmental นะครับเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับอันที่2เรื่องตัว S นะครับเกี่ยวกับ social คือสังคมรอบๆนะครับแล้วก็ตัว G เนี่ยคือ governance คือการบริหารจัดการภายในนะครับก็จริงๆของเราเนี่ยเราก็ให้ความสำคัญกับทุกๆเรื่องเลยแต่ว่าเรื่องอยากให้เล่าให้ฟังแล้วกันนิดนึงก็คือตัวเกี่ยวกับตัว E นะครับเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะของเราก็เริ่มต้นตั้งแต่สินค้าของเราเลย ตอนอาจารย์ที่ปรึกษาเข้ามาช่วยเนี่ยก็มาช่วยดูว่าเราสามารถพัฒนาอะไรได้บ้างที่ทำให้สินค้าของเราเนี่ยสามารถรีไซเคิลได้มากขึ้นนะครับอย่างยกตัวอย่างสินค้าอะไรก็อย่างเป็นสินค้าเจลปรับอากาศนะครับซีวีฟิลเดอร์บลูมตัวเนี้ยก็จะเป็นซีรีส์ที่เราเปลี่ยนแพคเกจจิ้งใหม่ทั้งหมดเพื่อให้มีสามารถรีไซเคิลได้มากขึ้นเลยเปลี่ยนแพคเกจจิ้งเปลี่ยนวัสดุเลยแล้วก็มีอย่างเช่นเรื่องของพาราโบลาโดมนะครับอย่างที่เนี้ยเราก็จะเป็นพาราโบลาโดมคือเอาแสงอาทิตย์มานะครับแล้วก็มาให้ความร้อนเพื่อที่จะปรุงอาหารน้องหมานะครับเราก็ใช้พาราโบลาโดมนะครับแล้วก็สุดท้ายอย่างโซลาร์เซลล์ นี่คือเปลี่ยนใหม่หมดเลย ใช่ติดใหม่หมดเลย โหสุดยอดมากครับคุณเบนซ์ ใช่ต้องบอกว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยจริงๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยทราบเท่าไหร่แต่ว่าตอนเนี้ยภาครัฐเองธนาคารเองเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วให้การสนับสนุนเยอะมากนะครับก็ต้องอันนี้อาจจะแชร์ประสบการณ์ตรงว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนคิดว่ามันเป็นการลงทุนที่สูงหลายๆคนคิดว่ามันแพงนะครับ
แต่ว่าตอนนี้พอราคามันลดลงมาเรื่อยๆเนี่ยมันคุ้มทุนเร็วมากนะครับเฉลี่ยคือ3 ปีเท่านั้นเอง3 ปีประมาณ4 ปีประมาณนั้นครับ4 ปีก็คุ้มทุนนี่คือประสบการณ์ตรงจากคุณเบนซ์เลยที่มาเล่าให้ฟังใช่แล้วจริงๆขายไปมากกว่านั้นคือตอนนี้ธนาคารแล้วก็ภาครัฐหลายๆอย่างมีโครงการเยอะมากคิดง่ายๆว่าเงินผ่อนแบงก์อะครับถูกกว่าค่าไฟที่เราเคยจ่ายเพราะนั้นจริงๆมันคุ้มอยู่แล้วก็อันนี้มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆที่อยากจะแชร์ให้ทุกคนทราบแล้วก็เผื่อเป็นประโยชน์ครับโอเคคือว่าถ้าเรามีที่ปรึกษาที่ดีแล้วก็มีตัวช่วยที่ดีก็คือมีที่ซัพพอร์ตที่ดีใช่มีคนช่วยคิดทำให้ธุรกิจของเราดำเนินไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นใช่ก็จะเติบโตอย่างยั่งยืนครับสุดยอดครับคุณเบนครับนี่คือระบบบำบัดน้ำเสียใช่ไหมครับถูกต้องเป็นบ่อบำบัดน้ำเสียที่เราก็จะรวมน้ำจากทั้งองค์กรมาบำบัดที่นี่เลยครับผมแล้วทำงานยังไงบ้างครับครับของระบบน้ำเสียของเราเนี่ยจะทำงานด้วย3ขั้นตอนเลยครับจะเป็นขั้นตอนอันแรกก็จะเป็นบำบัดด้วยเคมีเพื่อปรับสมดุลก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยบำบัดด้วยชีวภาพต่อแล้วสุดท้ายบำบัดด้วยเมมเบรนนะครับตรงนี้หลังจากที่บำบัดเสร็จออกมาเนี่ยเราจะได้น้ำคุณภาพระดับที่เป็นน้ำประปาเลยโอ้โหแสดงว่าเอาไปใช้งานได้ใช่อย่างที่นี่เนี่ยเราไม่ได้ปล่อยน้ำเสียออกไปข้างนอกเลยหลังบำบัดเนี่ยเราเอามาใช้ในองค์กรของเราหมดเลยเราเอาไปรดน้ำต้นไม้เราเอาไปใช้ในห้องน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์กรของเราก็จะเป็นซีโร่ดิสชาร์จหมดเลยครับผมแสดงว่าประโยชน์เยอะมากใช่เดี๋ยวเราไปดูที่ถัดไปกันดีกว่าครับเราได้รู้ถึงขั้นตอนทุกอย่างกันแล้วนะครับคุณเบนซ์แล้วจุดนี้ที่พวกเรามาเดินกันอยู่เนี่ยนี่คือคลังสินค้าใช่ไหมครับใช่ครับตรงนี้ก็เป็นคลังสินค้าของ King China Group ของเราครับก็เมื่อกี้ไปเดินมาทั้งหมดเนี่ยในรายผลิตหลังจากที่เขาผลิตกันเสร็จนะครับเขาก็จะเอาสินค้าเนี่ยมารวมที่นี่ครับก่อนที่จะส่งไปหาลูกค้าต่อไปครับซึ่งก็ปัจจุบันเนี่ย King China Group ของเราก็มีสินค้าอยู่ประมาณ 1,500 SKU เลยนะครับก็ภายใต้5 category หลักๆนะครับก็จะเป็น Air Care นะครับสินค้าปรับอากาศนะครับ Home Care สินค้าดูแลบ้านนะครับสินค้า Pet Care ดูแลสัตว์เลี้ยงนะครับ Car Care ดูแลรถยนต์ Personal Care ดูแลร่างกายนะครับซึ่งภายใต้ทั้งหมด5 category ตรงนี้ก็จะมีทั้งหมด3แบรนด์หลักนะครับแบรนด์ Kingsella Wax One แล้วก็ Bearing ครับก็สินค้าของเราเนี่ยก็จัดจำหน่ายทั้งในไทยและต่างประเทศครับอย่างในไทยเนี่ยเราก็ขายอยู่ในทั่วทุกห้างสรรพสินค้าชั้นนำในประเทศไทยแล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันส่งออกไปมากกว่า20ประเทศทั่วโลกครับผมมาถึงคำถามสำคัญบ้างดีกว่านะครับอะไรที่คุณเบนคิดว่าสิ่งนั้นคือหมัดเด็ดของ Kingstella ครับครับก็ถ้าถามเรื่องหมัดเด็ดจริงๆเลยเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นเรื่องวิธีคิดของ Kingstella Group ของเราครับเราพยายามที่จะแก้ปัญหาให้ผู้บริโภคอย่างจริงใจนะครับทุกอย่างของเราเนี่ยเราพยายามออกนวัตกรรมมาเยอะแยะมากมายอย่างที่ได้เล่ามานะครับเพื่อสุดท้ายเนี่ยเราสามารถแก้ปัญหาให้ผู้บริโภคได้อย่างตรงจุดจริงๆครับแล้วคุณเบนมีแนวคิดในเรื่องของนวัตกรรมยังไงบ้างครับโอ้ครับต้องบอกว่าวิธีคิดเรื่องนวัตกรรมเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่สินค้าตัวแรกของ Kingstella Group ของเราเลยนะสามารถสรุปได้จริงๆเป็น3ขั้นตอนนะครับอันแรกเลยเนี่ยคือเราต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในที่ที่ลูกค้าเจอปัญหาจริงๆนะครับเข้าไปมีประสบการณ์ร่วมกับทางลูกค้าอันที่2คือวิเคราะห์ Insight หรือว่าดูว่าลูกค้าเนี่ยเจอปัญหานั้นยังไงเจอตอนไหนเจอยังไงนะครับเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลมาแล้วสุดท้ายเอามาวิเคราะห์มาเป็นขั้นตอนที่3ก็คือการที่ออกสินค้าเพื่อแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดนะครับซึ่งวิธีคิดอย่างเงี้ยผมเชื่อว่ามันคือการที่เราสามารถแก้ปัญหาให้ผู้บริโภคได้อย่างตรงจุดและจริงใจแล้วก็สร้างองค์กรได้อย่างยั่งยืนมาถึงปัจจุบันครับและนี่แหละครับเรื่องราวที่มาของความหอมและผลิตภัณฑ์คุณภาพเพื่อทุกคนในครอบครัว Kingstella Group